สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Talk Taxi เล่าซีรีส์วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสความรักที่ทั้งหวานปนขมเจ็บปวดแต่ลึกซึ้งกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องความรักที่หนักหน่วงที่สุดในโลกของทนายผู้มืดมนเรื่องราวของรักแรกที่ไม่เคยจางหายและความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างพี่น้องกับผู้หญิงคนเดียวมาดูค่ะว่าความรักที่หนักหน่วงที่สุดในโลกจะลงเอยอย่างไรจูบหวานละมุนและสัมผัสอ่อนโยนของเขาทำให้หัวใจของยูอิเต้นแรงไม่เป็นจังหวะราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนคำพูดของเขาที่พรั่งพรูออกมาช่างแสนหวานประกอบกับท่าทางที่เต็มไปด้วยแรงปรารถนายิ่งทำให้เธอไม่อาจต้านทานได้ริมฝีปากและสัมผัสของเขาแผ่วเบาแต่กลับร้อนแรงพอที่จะเผาไหม้ความรู้สึกในใจยูอิเผลอลับตาลงปล่อยตัวปล่อยใจให้ไหลไปกับห้วงอารมณ์นั้นโดยไม่คิดจะขัดขืนอีกต่อไปเสียงนาฬิกาปลุกทำยูอิสะดุ้งตื่นพร้อมกับความเขินอายที่ตีตื้นขึ้นมาในอกความฝันเมื่อครู่ยังคงชัดเจนติดอยู่ในใจความปรารถนาที่เธอเคยเก็บซ่อนเอาไว้กลับถูกปลุกขึ้นมาอย่างรุนแรงกว่าที่เคยคิดไว้เสียอีกสายตาเธอเหลือบไปยังกรอบรูปบนโต๊ะภาพนั้นดึงให้ความทรงจำเก่าๆไหลย้อนกลับมาอย่างไม่ทันตั้งตัวครั้งยังเด็กยูอิจำได้ดีว่ามีสองพี่น้องเคยอาศัยอยู่ข้างบ้านเธอคนน้องยูชิโร่ร่าเริงสดใสเข้ากับคนได้ง่ายจนใครๆก็ชอบอยู่ใกล้ส่วนพี่ชายโซอิจิฉลาดอ่อนโยนมีรอยยิ้มงดงามที่ทำให้ใครต่อใครตกหลุมรักได้เพียงแรกเห็นทว่าหลังรอยยิ้มนั้นกลับซ่อนอะไรบางอย่างคล้ายกับความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเอื้อมถึงไม่นานโซอิจิก็ย้ายไปเรียนที่อื่นเวลาผ่านไป18 ปีปัจจุบันยูอิได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำและเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเข้าทำงานเป็นเลขานุการในสำนักงานกฎหมายของครอบครัวคามิผู้อำนวยการมองเธอด้วยรอยยิ้มและเอ่ยด้วยความประทับใจว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งจะได้ทำงานกับยูอิผู้ซึ่งเคยวิ่งเล่นอยู่กับลูกๆของพวกเขาเมื่อหลายปีก่อนหลังจากนั้นผู้อำนวยการและภรรยาจึงแนะนำยูอิให้พนักงานทุกคนรู้จักเพื่อให้เธอเริ่มต้นงานใหม่อย่างเป็นทางการก่อนที่ภรรยาจะจบการแนะนำเธอแจ้งเพิ่มว่าโซอิจิจะกลับมาที่สำนักงานในวันนี้และจะเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับยูอิด้วยข่าวนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและทำให้ยูอิดีใจเพราะจะได้เจอเขาสักทีก่อนที่ยูอิจะทันตั้งตัวเสียงหนึ่งดังขึ้นทักทายชื่อเธอออกมาเธอตกใจมากเมื่อพบว่ายูจิโร่ยืนอยู่ข้างๆอย่างเป็นกันเองพนักงานคนอื่นๆต่างส่งสายตาสงสัยกันว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์กันแบบไหนทำไมยูอิถึงเรียกยูจิโร่ได้สนิทขนาดนั้นยูอิเองก็อดตกใจไม่ได้เมื่อเห็นว่ายูจิโร่ก็เป็นที่สนใจของสาวๆในออฟฟิศไม่ต่างกับโซอิจิเลยก่อนจะกลับไปทำงานยูจิโร่ได้ฝากยูอิไว้กับทุกคนขอให้ช่วยดูแลเธอเป็นพิเศษไม่นานยูอิก็ถูกพาไปชมห้องทำงานของโซอิจิพอเดินเข้าไปในห้องนั้นความรู้สึกบางอย่างก็แวบขึ้นมาในใจเธออดไม่ได้ที่จะนึกย้อนไปถึงเมื่อสัปดาห์ก่อนวันที่เพิ่งติดต่อกับเขาอีกครั้งตอนนั้นโซอิจิกำลังเรียนต่ออยู่ต่างประเทศยูอิส่งข้อความบอกเขาว่าเธอกำลังจะเริ่มงานที่สำนักงานกฎหมายของครอบครัวเขาในสัปดาห์หน้าจากนั้นเธอก็นั่งรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อราวกับทุกนาทีที่ผ่านไปช่างยาวนานเกินทนในที่สุดข้อความที่เธอเฝ้ารอก็เด้งขึ้นมาโซอิจิบอกว่าเขาจะกลับมาที่ญี่ปุ่นในวันที่เธอเริ่มงานพอดีหัวใจของยูอิพองโตทันทีดีใจอย่างบอกไม่ถูกเพราะนั่นหมายความว่าหลังจากเวลาผ่านไปนานหลายปีเธอจะได้เจอโซอิจิจริงๆเสียทีในงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อนร่วมงานหลายคนเข้ามาทักทายด้วยความเป็นกันเองก่อนจะมีคนถามขึ้นอย่างอารมณ์ดีว่ายูอิแต่งงานแล้วหรือยังเธอยิ้มบางๆตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่าแม้จะยังไม่ได้แต่งงานแต่ก็เคยมีแฟนมาก่อนที่ยูอิจะได้เอ่ยอะไรต่อยูจิโร่ก็โผล่เข้ามาแซวด้วยท่าทีเป็นกันเองเขาพูดติดตลกว่ายูอิยังคงเหมือนเดิมเหมาะกับเบียร์สดแก้วใหญ่ๆเสมอและนั่นก็คือเหตุผลที่เธอไม่เคยจีบใครติดเลยยูอิบอกว่าที่จริงก็เพราะยูจิโร่นั่นแหละที่คอยขัดขวางเธอทุกครั้งก่อนเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งก็ถามขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กหรือเปล่ายูอิยิ้มบางๆพลางพยักหน้ารับก่อนตอบว่าแม้มักจะมีเรื่องให้เถียงกันเหมือนคู่กัดแต่ก็เป็นเหมือนพี่น้องกันแล้ว
ระหว่างที่ยูอิอยู่ในห้องน้ำความคิดของเธอเต็มไปด้วยภาพของโซอิจิชายหนุ่มที่เธอกำลังจะได้พบอีกครั้งในไม่ช้าเสียงสีเท้าที่ใกล้เข้ามาจากด้านนอกตามมาด้วยเสียงพนักงานที่กำลังกล่าวทักทายพร้อมเอ่ยชื่อเขาอย่างนอบน้อมทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบไม่เป็นจังหวะยูอิรีบออกมาจากห้องน้ำแทบจะทันทีที่ได้ยินชื่อเสี้ยววินาทีที่สายตาสบเข้ากับภาพตรงหน้าเธอเห็นโซอิจิกำลังยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มพนักงานสาวๆที่กำลังรุมล้อมและพูดคุยกับเขาอย่างชื่นชมราวกับบรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่งไปชั่วขณะเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังสะท้อนอยู่ในอกเท่านั้นยูอิรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปทักทายเขาอย่างอ่อนโยนว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือสายตาและสีหน้านิ่งเรียบของโซอิจิเขาตอบเพียงสั้นๆว่าไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันก่อนจะหันหลังเดินไปเข้ากลุ่มพนักงานคนอื่นราวกับเธอเป็นเพียงคนรู้จักธรรมดาเท่านั้นยูอิยืนนิ่งใจเธอเต็มไปด้วยความสับสนและผิดหวังภาพโซอิจิที่เธอเฝ้าคิดถึงมาตลอด18ปีแตกต่างไปจากที่เธอวาดฝันไว้โดยสิ้นเชิงไม่มีแม้แต่ร่องรอยของความดีใจที่ได้พบกันอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานโซอิจิก็ขอตัวกลับยูอิรีบตามเพื่อจะไปคุยกับเขาอีกครั้งแต่เขาหันมามองเธอเพียงชั่วครู่ก่อนจะพูดสั้นๆว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคำพูดนั้นทำให้ยูอิรู้สึกสับสนแม้มันจะไม่อ่อนโยนอย่างที่เธอหวังแต่ลึกๆในใจของเธอก็ยังแอบดีใจเพราะนั่นหมายความว่าจากนี้ไปเธอและเขาจะได้เจอกันทุกวันไม่นานยูจิโร่ก็ชวนยูอิไปดื่มต่อบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนานจนกระทั่งยูอิที่ดื่มมากเกินไปเริ่มเมาและฟุบลงบนโต๊ะยูจิโร่เห็นดังนั้นจึงอาสาพาเธอกลับบ้านด้วยตัวเองเมื่อยูอิมาถึงห้องพักโยชิโร่ยื่นน้ำให้เธอพร้อมถามว่าเธออยากดื่มไหมแต่ยูอิที่เมาจนไม่ได้สติกลับดิ้นไปมาบนเตียงเหมือนเด็กตัวเล็กๆโยชิโร่เองก็เมาไม่แพ้กันและเผลอมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวหัวใจของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงเขาแกล้งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงติดตลกว่าเธอกำลังยั่วเขาอยู่ใช่ไหมยูอิหัวเราะออกมาทันทีพร้อมตอบกลับด้วยความขบขันผสมความรำคาญว่าคำพูดของเขาน่าขยะแขยงแต่โยชิโร่กลับก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นพร้อมบอกว่าเขาจะป้อนน้ำให้ทว่าตอนที่ยูอิปฏิเสธว่าไม่อยากดื่มราวกับทั้งคู่กำลังหยอกล้อกันความรู้สึกที่เขาพยายามควบคุมก็ยิ่งร้อนแรงและพลุ่งพล่านมากขึ้นยูอิเริ่มรู้สึกตัวเมื่อสัมผัสได้ว่ากำลังจะเกิดอะไรเกินเลยเธอรีบห้ามโยชิโร่ทันทีแต่เขากลับตอบด้วยเสียงหนักแน่นว่าถ้าเป็นตอนนี้คงห้ามตัวเองไม่ได้แล้วโยชิโร่พยายามจู่โจมเธออีกครั้งเสียงห้ามของยูอิดูเหมือนจะไร้ผลความตึงเครียดในห้องเพิ่มขึ้นทุกวินาทีจนกระทั่งมีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังโยชิโร่ชะงักก่อนหันไปเห็นโซอิจิยืนอยู่ตรงนั้นสายตาคมกริบที่จับจ้องเข้ามาทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้งขึ้นทันทีเขาพูดเรียบๆว่าไม่ควรส่งเสียงดังในยามดึกแบบนี้ทำให้ยูอิหันไปมองด้วยความประหลาดใจก่อนถามว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงโซอิจิเพียงตอบสั้นๆว่าห้องของเขาอยู่ด้านหน้าส่วนห้องของยูจิโร่อยู่ข้างๆห้องของเธอเองคำพูดนั้นทำให้ยูอิทันนึกขึ้นได้ทันทีว่าประธานบริษัทเคยบอกไว้ว่าที่พักแห่งนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ของเขาและเธอสามารถใช้ได้ตามสบายบรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อโซอิจิก้าวเข้ามาหายูจิโร่คว้าคอเสื้อของน้องชายเอาไว้แน่นเขาตำหนิทันทีว่าสิ่งที่ยูจิโร่ทำกำลังจะทำให้สำนักงานต้องเสียชื่อเสียงก่อนจะผลักเขาออกไปจากห้องอย่างไม่ลังเลหลังจากนั้นโซอิจิหันกลับมาหายูอิเขาพูดสั้นๆว่าขอโทษแทนน้องชายด้วยก่อนจะเดินจากไปโดยไม่รอฟังคำตอบใดๆยูอิเมื่อมองไปรอบๆเธอถึงได้รู้ว่าห้องพักของโซอิจิอยู่ด้านหนึ่งยูจิรุอยู่ฝั่งตรงข้ามส่วนห้องของเธอนั้นกลับอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองพี่น้องพอดีเธออดไม่ได้ที่จะถามตัวเองในใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันจะนำพาเธอไปเจอกับเรื่องราวแบบไหนกันแน่ถ้าชอบการเล่าเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Talk Tacy ไว้ด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปหน้า